แล้วก็ทีนี้เรื่องของคดียุบพรรคก้าวไกลคดีนี้ไม่ใช่ศาลอาญาทีนี้ครับเป็นคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีกองเชียร์ของพรรคก้าวไกลนะไปยืนชูป้ายคัดค้านการยุบพรรคก้าวไกลก้าวไกลผ่านการเลือกตั้งถูกต้องตามประชาธิปไตยเคารพเสียงประชาชนเนี่ยคือเสมือนหนึ่งว่าพรรคการเมืองใดที่ผ่านการเลือกตั้งถูกยุบไม่ได้อะ คือตรรกะนี้นี่เป็นตรรกะที่วินาศมากนะถ้าอย่างนั้นพรรคการเมืองที่มีสสยุบไม่ได้เลยต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยทำผิดยังไงก็แล้วแต่ถูกไหมครับคือไม่ดูองค์ประกอบความผิดเลยไม่ดูเลยว่าหลักฐานข้อเท็จจริงอะไรเป็นยังไงอ้างว่ามี14 ล้านเสียงมอบให้พรรคก้าวไกลอ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญกกต.เซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันอย่างเงี้ยอันนี้เข้าข่ายหมิ่นศาลด้วยนะเป็นข้อความที่ศาลท่านเมตตานะยังไม่ได้มีการสอบดำเนินการนะแต่วันนี้ฮะถ้าติดตามข่าวสารจะทราบว่าศาลท่านยังไม่ได้ยุบหรอกนะแล้วก็วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่เอกสารการประชุมนะสำหรับคดียุบพรรคก้าวไกลที่กกต.เนี่ยเป็นผู้ร้องออกมาค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะคะจะเป็นประเด็นที่2ค่ะนั่นก็คือประเด็นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยผลการพิจารณาก็คือศาลรัฐธรรมนูญได้มีการอภิปรายแล้วเห็นว่า 1. เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณากำหนดให้บุคคลเสนอบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็นล่วงหน้าต่อศาลรัฐธรรมนูญตามประเด็นที่ศาลกำหนดภายใน7 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยของศาลต่อไป 2. มีคำสั่งให้นำพยานเอกสารในสำนวนการไต่สวนคดีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 คือคดีล้มล้างการปกครองมารวมเอาไว้ในสำนวนนี้เพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยและกำหนดพิจารณาครั้งต่อไปนะคะในวันที่3 กรกฎาคม 2567และกำหนดให้คู่กรณีเข้ามาตรวจพยานหลักฐานวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมค่ะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือศาลมีคำสั่งให้นำเอาพยานหลักฐานในสำนวนไต่สวนวินิจฉัยคดีล้มล้างการปกครองค่ะเอามารวมในจำนวนนี้ด้วยที่ศาลวินิจฉัยด้วยมติเอกฉันท์ไปแล้วว่าล้มล้างการปกครองค่ะแล้วสั่งให้หยุดเนี่ยเห็นไหมเอาหลักฐานพยานในคดีนั้นเอามารวมในสำนวนคดีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่ามีหลักฐานแล้วจากคดีนั้นเลยไม่ต้องมาสอบใหม่พูดง่ายๆอยู่ในนั้นแล้วนะเอามาประกอบการพิจารณาคดีนี้เลยเนี่ยอันนี้ที่เป็นประเด็นพาดหัวข่าวว่าหนาวอ่ะพอเหตุนี้แล้วก็2กำหนดนัดพิจารณาต่อไปวันพุธที่3 กรกฎาคมพุธที่3 กรกฎาคมจะมีการวินิจฉัยยังพุธที่3ก็ยังเพราะศาลท่านยังนัดให้คู่กรณีคือทั้งพรรคก้าวไกลและกกต.เข้าไปตรวจพยานหลักฐานในวันอังคารที่9 กรกฎาคมอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นให้แต่ละคู่กรณีเข้าไปตรวจพยานหลักฐานก่อนแล้วจากนั้นศาลคงจะมีอะไรออกมาอีกหลังจากนั้นว่าจะเปิดไต่สวนหรือไม่เพราะฉะนั้นในชั้นนี้มีความคืบหน้าเท่านี้แสดงว่ายาวไปจนถึงอย่างน้อย9 กรกฎาคมจะยังไม่มีการยุบพรรคก้าวไกลใช่อันนี้ก็แกะรอยมาจากที่เอกสารข่าวของศาลรัฐธรรมนูญทีนี้พรรคก้าวไกลท่าทีฮะหัวหน้าพรรคนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะก็เปิดเผยว่าวันนี้ศาลยังไม่ได้มีข้อสรุปจะเปิดการไต่สวนหรือไม่อย่างไรเพียงแต่ว่าหลังจากนี้ศาลจะส่งหนังสือไปยังพยานบุคคลไม่ทราบว่าศาลจะเลือกพยานอย่างไรนะหลังจากนี้พยานแต่ละท่านก็ส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเป็นเอกสารภายใน7 วันหลังได้รับหนังสือแต่ศาลจะเปิดการไต่สวนหรือไม่วันนี้ยังไม่ทราบแต่แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอยากที่จะให้มีการเปิดไต่สวนนะอันนี้หัวหน้าพรรคนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้ให้สัมภาษณ์ครับก็บอกว่าจะมีการพิจารณาต่อในวันที่3 กรกฎาคมแล้วก็มีการสอบพยานหลักฐานแต่ละฝ่ายต่อในวันที่9 กรกฎาคมอันนี้ความเข้าใจของคุณพิธาไม่ใช่สอบพยานหลักฐานให้คู่กรณีไปตรวจสอบพยานหลักฐานนะเดี๋ยวไปฟังคุณพิธาให้สัมภาษณ์นะ
17ที่ผ่านมาใช่ประเด็นที่3ศาลท่านบอกว่าก็ให้เอาข้อไต่สวนของคดี3/67มาใช้ด้วยแต่ก็คงไม่ได้หมายความว่าจะใช้มาตรฐานในการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามกันเพราะว่ามาตรา49กับ92กับ93ก็คนละมาตรากันคนละกฎหมายกันก็คงจะแตกต่างกันครับมั่นใจครับมั่นใจใน9จะใช้คำว่าอะไรเป็น9ข้อต่อสู้แล้วกันมั่นใจใน9ข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลนะแล้วก็อยากที่จะให้มีการไต่สวนสืบพยานก่อนยุบพรรคก้าวไกลนะอันนี้คือความเห็นของตนนะแบบนี้จะได้เปิดโอกาสให้2ฝ่ายอย่างยุติธรรมนะอันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กล่าวนะทีนี้ความเห็นผมก็คือคุณจะไปพูดอย่างนั้นนะมันไม่ถูกเท่ากับว่าไปดักว่าถ้าศาลไม่เปิดไต่สวนเนี่ยไม่เป็นการเปิดโอกาสให้2ฝ่ายอย่างยุติธรรมมันไม่ใช่เพราะคดีที่ศาลเรียกเอาพยานหลักฐานมาน่ะถามว่าได้ต่อสู้เต็มที่แล้วหรือยังมีเอกสารหลักฐานเยอะแยะมีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมามากมายแล้วคดีนี้เองทีนี้พรรคก้าวไกลขอขยายมาแล้ว3 ครั้งใช่แล้วส่งคำชี้แจงไปหมดแล้วปากก็บอกเองว่ามั่นใจเข้าต่อ9ข้อต่อสู้เพราะฉะนั้นถ้าศาลท่านเห็นว่าเพียงพอแล้วก็เพียงพอถ้าศาลเห็นว่าจะเปิดไต่สวนก็เปิดไต่สวนเท่านั้นเองกกตไม่เห็นเขาโวยวายอย่างนี้เลยนะก็โวยวายอยู่พักเดียวเนี่ยนะวันนี้ก็ออกมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมส่วนที่กรณีว่ามีการไปร้องว่าคุณพิธาเนี่ยละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าที่มีการเปิดเผยข้อต่อสู้ให้สแกน QR code แล้วเนื้อหาบางส่วนเนี่ยเป็นการไปชี้นำกดดันศาลหรือไม่เจ้าตัวบอกว่าก็ให้เป็นไปตามกระบวนการนะอันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะฉะนั้นสรุปคดีของพรรคก้าวไกลยังจะไม่มีการวินิจฉัยนะจนถึงวันที่9 กรกฎาคมแล้วก็หลังจากนั้นค่อยดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีการไต่สวนหรือไม่แล้วจะวินิจฉัยได้ประมาณเมื่อไหร่ค่ะส่วนอีกคดีหนึ่งที่สังคมจับตาคือคดีที่สวเข้าชื่อถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินนะคะที่ประธานวุฒิเนี่ยส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญค่ะวันนี้มีการประชุมพิจารณากันนะคะผลการประชุมพิจารณาก็คือวันนี้เนี่ยศาลให้หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดแล้วให้ยื่นต่อศาลภายใน15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือค่ะเพื่อประกอบการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและกำหนดพิจารณาต่อไปวันพุธที่10 กรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นคดีนี้ศาลก็ยังไม่ตัดสินครับและที่น่าสนใจนะฮะให้หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามประเด็นที่ศาลกำหนดความหมายคือศาลได้กำหนดแล้วว่าให้ใครหน่วยงานใดบ้างส่งความเห็นแล้วก็สำเนาเอกสารหลักฐานตามประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยให้ส่งมาให้ศาลภายใน15 วันนับจากวันได้รับหนังสือใครบ้างทีนี้อันนี้เราไม่ทราบนะก็อาจจะมีหน่วยงานบางหน่วยงานที่ศาลท่านถามไงแสดงว่าศาลท่านพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้ประเด็นนี้ต้องถามคนนี้ก่อนประเด็นนี้ต้องถามหน่วยงานนี้ก่อนกำหนดมาเลยศาลท่านกำหนดแล้วว่าถามใครบ้างนะแต่ศาลท่านไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดนัดพิจารณาครั้งต่อไปวันพุธ10 กรกฎาคมก็จะยังไม่มีการวินิจฉัยอีกเช่นกันว่าคุณเศรษฐายังเป็นนายกอยู่หรือเปล่านะวันที่10 กรกฎาคมเนี่ยศาลท่านก็จะมาพิจารณาว่าหลักฐานเป็นยังไงเพียงพอแล้วหรือยังหรือต้องเปิดไต่สวนก็เหมือนกันครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวันที่18 มิถุนายนวันนี้ไม่ใช่วันโลกาภินาศทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการของมันเป็นไปตามหลักฐานและขั้นตอนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ